ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์นะคะที่เยอรมนีนะคะโอ้แม่ปุ๊บเอ้าLucia, pipa, pipa. เท่านี้ก็มาได้เนี่ยเท่านี้เนี่ยโอ้ไปดูนะไปดูนะโอ้แกะนะครับแกะโอ้Und auch nicht mein T-Shirt. Nein. คือว่าโอ้โอ้โหนั่นไงลูกนั่นลูกแกะลูกแกะsuper super super yeah สวนสัตว์ที่นี่เราเข้ามาได้เลยนะคะตัวนี้แรกๆก็กลัวนิดหน่อยนี่แกะเดี๋ยวแกะขี้ใส่เบบี้โอ้ด้าเบบี้อันนี้พี่กระต่ายโอ้พี่กระต่ายน่ารักจังเลยนี่บ้านกระต่ายค่ะเขาทำบ้านให้กระต่ายอยู่ด้วยตา Mama,
เสือใหญ่มาก อันนี้กรงเสือนะคะ เสือจะนอนอยู่ตรงนู้นนะคะกรงใหญ่มากเนี่ยเข้ามาเนี่ยเบบี้รักเธอโซเฟีย They are in the house, honey. Yeah, ich gesehen. Oh, dann Toni kann ich kochen. Normal, animal. Oh, นั่นไง honey, da. สีดำมองไม่เห็นคิงคองนี่ก็คือบรรยากาศในสนามเด็กเล่นในสวนสัตว์ค่ะไม่ได้เลยundan Pupu. Und dann? Anfangen. Wenn you make this funny. Ja, komm. Ja, komm.